ถึงแล้วนะครับนาริตะนะครับชั้นล่างชั้นดีมันจะมีป้ายบอก JR Ticket Counter ไปซื้อตั๋ว JR East Park โทโฮคุมาแล้วนะก็ใช้พาสปอร์ตซื้อที่นี่ได้เลยนะครับใบละ 20,000 เยนนะแล้วเราก็ให้เขาจองตั๋วไปโตเกียวแล้วเราจะไปยามากาตะกันนะครับก็ไปโตเกียวเที่ยวประมาณ 10:18 ตอนนี้มัน 10:04 นาทีนะเดี๋ยวจากโตเกียวไปยามากาตะเที่ยวเที่ยงเราก็จะมีเวลาหาซื้ออะไรกินอยู่เวลาใช้นะครับตั๋วที่เขาจองมันเป็นแค่ใบบอกเลขที่นั่งนะเวลาที่แบบว่าจะเข้าเกตอะไรเงี้ยใช้ใบเดียวนะใช้ใบที่เป็นใบ JR East Park นะครับแล้วก็ห้ามทำหายด้วยเพราะว่ามันใบละ 20,000 เยน นี่นะครับก็ของเราเที่ยว 10:18 นะมีลงลิฟต์นะครับก็ลงลิฟต์ก็จะได้ปลอดภัยต่อกระเป๋าเรา7号車、12号車にあります車内は電話をご使用の際ก็กระเป๋ามันมีที่วางอยู่นะเยอะอยู่เลยข้างบนเราก็เนี่ยข้างบนมันวางได้แล้วก็ตอนขึ้นมาระหว่างขบวนก็วางได้เหมือนกันมีที่ล็อกรหัสได้ด้วย A few moments later นี่ครับเดี๋ยวเราซื้อข้าวมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกินบนรถไฟก็ของเราซึบาสะ137นะครับก็ไปยามากาตะนะแท็กที่23นี่นะครับอันนี้แท็กที่23เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไป16ไปอีกไปอีก A few moments later เดี๋ยวเราจะทำการจองตั๋วขากลับจากยามากาตะไปที่อุเอโนะนะครับวันที่13จองต้องเลือกภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็เลือก reserve seat with discount ticket นะชึบเขาจะให้เราใส่ไปนี่ช่องนี้เสร็จเลยได้เขาบอกว่าใส่ได้ทีละ4เขาบอกว่าใส่ครบแล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บเสร็จปึ๊บเราก็เลือกสเตชันที่มันเป็นแบบว่าต้นทางนะยามากาตะอันนี้ไปอุเอโนะแล้วก็เลือกวันที่นะวันที่เราเป็นวันที่13เนี่ยตั๋วเราจะใช้ได้แค่5วันนะคือวันนี้แล้วก็วันที่11 12 13 14มันก็จะจองได้แค่ในเลนของมันเวลาก็คือเราจะสักประมาณบ่ายโมงอันนี้เอาเวลาที่แบบว่าขาออกจากนี่เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่2คนยูชินคันเซ็นก็เซิร์ชก็จะมีเวลามาบอกบ่าย4 นาทีไปถึงที่นู่นประมาณบ่าย3:42แล้วก็จะมีเที่ยวต่อไปก็จะช้าลงไปอีกลองเลื่อนๆดูก็ได้ครับจะช้าลงไปเราก็เอาเร็วสุดที่เราต้องการเนาะบ่ายเราก็ไปเลือกชึบยามากาตะอุเอโนะถูกต้องแล้วก็อันนี้เป็นเลือกที่นั่งก็เลือกว่าจะเอาที่นั่งของนี้อันนี้คือรถไฟไปทางนี้นะอาจจะเอาสักเดี๋ยวลองดู13เราอาจจะนั่งหลังๆนะใช่ไหม2 ข้างนี้จะได้เผื่อมีของวางได้ถูกไหมเดี๋ยวขอดูคาอื่นก่อนเมื่อกี้13เมื่อกี้12ป่ะยังว่างอยู่เลย13ใกล้ห้องน้ำดิ
ต้องกดตรงกลมๆนะนี่ใกล้ห้องน้ำนี่ข้างหลังชึบ2 อันแล้วก็คอนเฟิร์มเสร็จปุ๊บเราก็เช็คดูอีกทีว่ามันคือวันที่ 13 มกราวันศุกร์เนาะแล้วก็จากยามาเกตะไปอุเอโนะแล้วก็กดคอนเฟิร์มก็จะทำการจองให้เรา Now checking. Please wait. Please take your ticket. Thank you very much. นี่ก็จะได้มาเลยไอ้นี้เป็นใบที่แบบว่าจองเฉยๆนะเราไม่ได้เอานี้ไปใส่ในเครื่องนะไอ้ที่ใส่ในเครื่องมีแค่ไอ้ใบที่เป็นพาร์ทที่ซื้อมานะอันนี้ก็แค่จองเฉยๆก็เอาไปดูที่นั่งดูเวลาอะไรเงี้ยดูเรียกที่คันบวนอันนี้ก็ไปต่อเดี๋ยวไปรับรถกันนิปปอนเลนคาอยู่ตรงข้ามนะครับตอนนี้เสียงผมเปลี่ยนไปแล้ว เพราะอากาศหนาวจมูกตัน อีระวังลื่นนะอย่าไปเดินใกล้ราวโอเค finish right Finish. thank you